เคยไหมที่คุณแอบรักเพื่อนสนิทแต่ไม่มีโอกาสได้บอกก็เพราะว่าเธอคือที่ปลอดภัยใกล้ฉันเธอไม่มีเธอฉันจะอยู่ที่ไหนมันเป็นความรักของเพื่อนสนิทสองคนที่มีคนหนึ่งแอบรักอีกคนหนึ่งมาตลอดแล้วมันเกิดการจากกันไปในระยะเวลาหนึ่งโดยไม่ได้มีการบอกกล่าวกันด้วยเหตุผลที่เขาของอลินที่เขามีนั่นแหละแต่วันหนึ่งพอเขากลับมาเจนจะทำยังไงให้อลินยังอยู่กับเขาไปตลอดและได้บอกรักในสิ่งที่เขารู้สึกมาตลอดหลายปีลินบอกให้ออกไปไงเกดออกไปสิตัวอลินมีอาชีพเป็นตากล้องแฟชั่นในตอนแรกเนาะก่อนที่จะเกิดแบบว่าปมต่างๆคือเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตมั่นใจในตัวเองมีโกที่ชัดเจนแล้วก็มีแพชชั่นในสิ่งที่เขาทำตั้งแต่เด็กเลยแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบว่าอกหักอะไรเงี้ยแล้วด้วยงานที่เขาต้องสูญเสียไปก็กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเป๋ไปเลยเนี่ยด้วยความที่เขาคาดหวังในตัวเองสูงก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่าอิโมชัน a ลมากๆแบบอะไรกระทบจิตใจนิดหน่อยเขาก็จะแบบว่าเกิดอิโมชันที่แบบใหญ่มากๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเขาจะอิโมชัน a ลแต่ว่าเขาเป็นคนแข็งแรงในแก่นตัวตนของเขามากๆว่าแบบโอเคเขาต้องการอะไรในชีวิตแล้วเขาชอบสิ่งใดรักสิ่งใดเขาจะอยู่กับสิ่งนั้นเวลาเขารักใครหรือว่ารู้สึกกับใครอะใจเขาจะอยู่กับคนนั้นแบบยึดมั่นจริงๆค่ะลองคบเจนดูก็ได้นะเจนก็รักลินมากรักมานานแล้วด้วยรับบทเป็นเจนค่ะสวยเท่ระเบิดขี้งอนเป็นเชฟที่มีเชฟเทเบิลนะคะดังมากไม่เชิงนิ่งแต่ก็นิ่งมีมุมงองแงมีมุมเด็กน้อยถ้าสมมติเขาอยู่กับ Family หรืออยู่กับอลินนี่เราไม่ได้มีพ่อแม่แต่เรามีคุณป้าที่เปรียบเสมือนทั้งพ่อและแม่ให้กับเราซึ่งเขาเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแบบชีวิตไม่ได้มีปมอะไรไม่ได้มีความทุกข์อะไรแต่ปมเดียวที่เกิดขึ้นคือตอนที่ถูกอลินทิ้งไป8 ปีก็ต้องงอนนะหายไปตั้ง8 ปีแล้วไม่ติดต่อมานึกออกปะคือถ้าพูดดีๆก็บอกก็ได้เดี๋ยวเราบินไปอยู่ด้วยคุยได้ก่อนได้ไหมอ่ะมาของเราเราเดินมาเลยไม่ต้องถอยกับเขาเรียนขอคุยได้ก่อนได้ไหมอ่ะเขาอะตึงแค่แบบ5 4 3 2แอคคูไม่ไหวสังคัญ ปึ๊บมองแรกรับจบสมาชิกคืออะไรคะสะกดเป็นเลยอย่างตัวอลินเขาก็จะเป็นคนที่ใช้สมองนำทางซะส่วนใหญ่แบบพอเขารู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนอิโมชัน a ลเขาจะไม่ค่อยให้ความรู้สึกของตัวเองอะมาตัดสินเขาในตอนนั้นเขาจะเหมือนแบบว่าใช้เวลาอยู่กับอิโมชันที่เกิดขึ้นก่อนแล้วเขาก็จะค่อยใช้สมองทีหลังอะทุกคนซึ่งมุมนี้จะแตกต่างจากตัวเจนมากๆที่แบบเขาจะใช้อินสติ้งเป็นส่วนใหญ่มันเหมือนเราจะใช้เป็นแนวแบบเรารู้สึกอะไรเราก็จะบอกไปสิ่งนั้นเลยอะไรเงี้ยเราไม่ได้มานั่งแบบคิดแล้วประมวลผลแล้วค่อยๆเรียบเรียงเหมือนเรารู้สึกอะไรก็จะพูดเลยถ้าเราอยู่กับคนที่สนิทจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาแบบสมมติเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งตัวอลินกับตัวเจนจะตัดสินใจไม่เหมือนกันมันก็เลยจะเหมือนแบบเวลามาถึงซีนอิโมชันส์อะมันจะมีความแบบเหมือนมีคอน FLICT กันเพราะว่าด้วยข้างในเขาคิดไม่เหมือนกันคือถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกเหมือนกันนะแต่ว่าการตัดสินใจในตัวแอคชั่นอะจะไม่เหมือนกันหรือวิธีการที่เราจะสื่อออกมาก็ไม่เหมือนกันถ้าวันหนึ่งลินไม่อยู่ใครจะติวให้เจนไม่มีเจนอาจจะไม่เรียนไม่เก่งนะแต่ว่าเราแค่หาเรื่องแบบให้เขาติวหนังสือให้ตั้งใจแบบสอบตกอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจสอบตกเลยเหรอเราเลยดีแล้วก็ได้ทีละสเต็ปนี่เธออย่ามาทำอย่างนี้นะจะวางไอแพดห้ามวางปากกาเดี๋ยวมองปากกาอะไรต่อคงมาขำอะไรล่ะไปไหนได้ยืนคุณบอกว่าให้ลองพูดยืนมาเหมือนกันค่ะ18หรอ18ป่ะ18ไปไหนมันเหมือนพอเราอ่านบทเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน relate กับตัวลีน่าตัวพี่ลีน่าแล้วก็ตัวหมิวเองเยอะพอสมควรมันก็เลยจะเอาความแบบ instinct บางอย่างของพวกเราออกมาใช้ในคาแรคเตอร์นั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคมันก็จะแตกต่างแบ็กกราวน์ของคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันเราก็จะเอาแบ็กกราวน์นั้นมาเสริมอีกทีแต่เบสไลน์ของความคิดวิธีการสื่อออกมามันค่อนข้าง relate กับชีวิตจริงเหมือนบทเขาอิงจากตัวตนของลีน่าแล้วก็หมิวจริงๆ
เราก็เลยสามารถแบบว่าดึงเสน่ห์ของแบบพวกเรา2 คนออกมาได้ในทั้งตัวละคร2 ตัวนี้อะไรเงี้ย ดึงเสน่ห์ ดึงเสน่ห์ ดึงเสน่ห์ความแบบว้าว ด้วยความที่เป็นนักแสดงบางทีเราก็จะแอบไปคิดนะว่า ถ้าเป็นตัวเราอะตัวเราจะตัดสินใจแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งกับตัวอลินอะจะไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบมันขัดกับตัวเรารู้สึกว่าในหลาย ๆ ครั้งที่เขาตัดสินใจทำแบบเนี้ยถ้าเป็นลีน่าก็คงตัดสินใจแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างหน้าตัวจริงอาจจะเป็นคนที่ใช้อินสติ้งเยอะกว่าความคิดนิดนึงบางอย่างก็จะแบบทำไมไม่พูดไปเลยทำไมไม่บอกไปเลยทำไมต้องเก็บไว้ทำไมต้องอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบว่าตรงนี้นิดหน่อยคอนฟ lict นิดหน่อย เจนเป็นคนที่ expressive ใช่ปะในชีวิตจริงอะมิวอาจจะเป็นคนที่เก็บเยอะเหมือนกันนะกว่าที่จะพูดอะไรออกมา มันจะมีพวกแบบโอเคอะไรที่มันตื้นๆอะมิวก็จะพูดเลย แต่อะไรที่มัน deep หน่อยอะมิวจะไม่พูดเลยมิวจะเก็บ ซึ่งถ้าเป็นเจนอะเจนคงพูดทุกสิ่ง พูดเลยใช่ พูดเลย เคมีเป็นเรื่องสำคัญมากๆกับการทำแซฟฟิกอันนี้คือได้เรียนรู้จากเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าหาตั้งแต่แคสติ้งเนาะเป็นจังหวะที่ยากที่สุด เพราะว่าเราต้องหาคน2 คนที่มีเคมีที่ดีมากๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขารักกันจริงๆอะแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่จะให้คนดูรู้สึกเหมือนเรา วันแรกที่เห็นลีน่ายังลังเลว่าแบบเราจะหาคู่ยังไงให้เขาดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ผ่านมาเรียกว่าเป็น10 คนเลยอะแต่แค่มันยังไม่เจอแบบผีเสื้อที่มันบินอยู่ในท้องอะจนวันที่แบบหมิวเดินเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันมีอะไรบางอย่าง เมื่อเขาคุยกันแม้กระทั่งก่อนเข้าแล้วก็หลังเข้าไปแคสอะก็รู้สึกว่ามันมีแบบมันมีมวลบางอย่างที่ทำให้รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะได้นะ แล้วพอตอนเข้าไปแคสรู้สึกว่าเฮ้ยใช่แล้วแล้วถึงได้รู้ตอนหลังว่าเขารู้จักกันมาก่อนและรายละเอียดอื่นๆที่มาเรื่องวันเกิดนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยก็คือเฮ้ยมันมายังไงก่อนเรา2 คนมันเดินทางยังไงมาจนเจอกันในวันนี้ได้อะเคมีมันสำคัญแล้วมันก็จำเป็นต้องทำให้คนดูรู้สึกถึงสิ่งนั้นด้วยนี่คือความยากของมันแล้วเราก็พยายามทำให้มันชายมากขึ้นเพื่อให้ตอนที่เราเข้าไปทำงานจริงๆอะมันเห็นเลยอะเพราะฉะนั้นตอนเวิร์กช็อปก็จะค่อนข้างยากเพื่อจะให้เขาเจอสิ่งเดียวกับที่เราอยากได้สิ่งเดียวที่เราเห็น สำหรับหนูว่าสิ่งที่มันสำคัญมากๆของคน2 คนนะมันคืออะไรที่มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติอย่างตั้งแต่ตอนที่แคสแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปคิดอะไรเลยว่าเราจะต้องมีเคมีกับคนนี้คือมันอยากให้ทุกอย่างมันออกมาโดยแบบว่าข้างในออร์แกนิก คือถ้ามันมีมันก็มี ใช่ นึกออกไหมคือถ้าไม่มีมันก็ไม่อยากฝืนอะไรเงี้ย ใช่ คือคู่เราจะเป็นแนวแบบทุกอย่างออร์แกนิกทุกอย่างคือธรรมชาติแบบจริงๆรวมถึงการเข้าซีนต่างๆอะเราเอาสัญชาตญาณความแบบความออร์แกนิกเข้าล้วนๆเลย ตอนที่เราเวิร์กช็อปกับครูบิวด้วยครู acting ของเราอะครูบิวก็บอกเลยว่าแบบเคมี2 คนนี้คือไม่ต้องหา ใช่ มันเหมือนมันมีให้เห็นอยู่แล้วอะหรือเปรียบเสมือนวินนี่เดอะพูเรา2 คนอะไม่จำเป็นต้องฟิกซ์ว่าเราคือพูหรือว่าเราคือพิกเลต เราสามารถ ใครคือซ้ายใครคือขวา ใช่ คือเหมือนคู่เราเป็นคู่ที่แบบว่า ใช่เราเป็นคือมันแล้วแต่ situation ว่าคู่เราอะจะดีลยังไง คือบางเรื่องพี่ลีน่าก็เป็นพูหรือเป็นพิกเลตบางเรื่องหนูก็เป็นพูพี่ลีน่าเป็นพิกเลตเนื้อออกปะคือมันแล้วแต่ situation จริงๆ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ให้กันและกันในเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างอาจจะไม่ถนัดหรือว่าแบบว่ารู้สึกอ่อนแอในด้านไหนอะอีกคนมันก็จะเหมือนแบบว่าเติมเต็ม จะแบบผสมผสานออกมาได้ลงตัว มันเป็นเคมีพิกเลตกับพูอะที่เรารู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอไม่ว่าเมื่อไหร่ที่หันมาก็จะเจอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆแล้วมันเกิดความรักที่แบบเป็นเฟรนด์ชิพที่ค่อนข้างแข็งแรงอูก็เลยบอกเฮ้ยอันเนี้ยใช่แล้วเด็กๆก็เห็นด้วยว่านี่แหละคือแบบพวกเราจริงๆได้ไหมพี่เทคค่ะโยกหลังประมาณนี้ มองทุกส่วนเลย มือค่อยๆจับ เราถอยหลัง
อูพยายามเล่าเรื่องโดยใช้ความรักเป็นตัวนำเลยจริงๆอะเป็นการรักกันของผู้หญิงสองคนที่แบบ fall in love แล้วแบบ head over heels สุดๆ ตกหลุมรักแบบงงหัวไม่ขึ้นอะเวลาเรารักใครเราไม่เคยต้องบอกว่าเอ้ยเราคือฝั่งไหนแล้วเขาคือฝั่งไหนมันคือแค่เรารักเขาแล้วเขาก็รักเรา แต่ผู้หญิงคนนี้แฟนเก่าพี่ลิน ว่าที่ภรรยาของอลินรักใครรักจริงอ่ะแล้วก็รักกันมากกับตัวอลินพอวันหนึ่งเหมือนจะเสียเขาไปอ่ะเราก็สู้สุดใจเพื่อจะให้ได้เขาขึ้นมา ลิน อย่าทิ้งเกดไปได้ไหม ผักไผ่แซ่บมากนะมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆอ่ะอูรู้สึกว่าเขาเป็นเกรดได้ดีที่มีเงินมีความรักที่ดีแต่บางทีเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปเชื่อว่าแบบการลองไปแล้วพลาดแล้วเราจะกลับมาหาคนเดิมได้อะอูว่ามันเป็นความเชื่อมั่นที่ผิดโดยไม่ให้เกียรติความรักที่มีอยู่ในปัจจุบันเลยอะผักไผ่เป็นนักแสดงที่เล่นเก่งเขาแครี่บทนี้ได้ดีมากตามจริงเกดเป็นตัวละครแบบแฟนเก่าอ่ะเขานอกใจอย่างที่ทุกคนเห็นจะเห็นใน EP 1ซึ่งสิ่งนี้สำหรับตัวละครอลินมันแบบมันรับไม่ได้อ่ะมันโหดร้ายเกินไปพี่ว่าเก่งค่ะเก่งแล้วก็เล่นได้น่ารักอ่ะเหมือนว่าในความเป็นตัวละครเก่ง ธรรมชาติ ใช่ ธรรมชาติสุด ๆน่ารักแล้วก็ดราม่าแบบซีนที่เขาก็คือซีนดราม่าเลยอะไรเงี้ย ได้กันมากี่ครั้งแล้ววะ ฮะ ได้กันมากี่ครั้งแล้วลินเกดขอโทษ จะมาตกลงแต่งงานกับลินทำไมอะ คาแรคเตอร์ของเกดค่อนข้างมีความเอาแต่ใจนิดหนึ่งนะด้วยแบ็กกราวด์โตที่นิวยอร์กที่บ้านมีธุรกิจอยู่ที่นิวยอร์กกล้าได้กล้าเสี่ยงมั้งชอบโซเชียลไลฟ์แหละถ้าอยู่นิวยอร์กอ่ะมันต้องแบบเป็นสาวปาร์ตี้นิดนึงไหมอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นแต่ว่าค่อนข้างที่จะชอบเจอผู้คนชอบลองอะไรใหม่ๆแล้วก็อาจจะชอบแฟชั่นชอบเรื่องการแต่งตัวอะไรเงี้ยก็คือเกดก็น่าจะแต่งตัวแรงที่สุดในเรื่องเราไหมเกดเขาจะมีความเป็นเฟมินินค่อนข้างสูงแต่ผักไผ่อ่ะมันจะโบ๊ะบ้าจะแบบมันจะฮาเฮฮามันจะเฮลมันจะห้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่เกดเขาจะมีความเป็นลูกคุณหนูเฟมินินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้อง work out ซึ่งก็ไปดูได้นะคะว่าคำพูดของเกดมันจะซอฟต์กว่าที่เราพูดตอนปัจจุบันอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบผู้หญิงมากกว่า เกรดขอคุยได้หน่อยได้ปะวิวเป็นเงาอยู่ข้างหลังคือแค่กายหยาบติดไปแล้ว ส่วนคนนี้ มิจฉาชีพ ถ้าได้ดูทีเซอร์มันจะบอกว่าคนนี้เป็นมิจฉาชีพซึ่งเขาเป็นมิจฉาชีพจริงมันเป็นความรักที่เกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์การกลับมาของอลินในพาร์ทแรกอะมันก็ต้องมีใครสักคนที่มาเพื่อพิสูจน์ว่าสองคนนี้เขาจะรักกันได้ไหมความรักของเจนมันเพียงพอไหมที่จะดึงให้อลินมองเห็นว่าเฮ้ยมันมีความรักกับผลประโยชน์ที่จะต้องเลือก พายจะชวนลินทำแมกกาซีนออนไลน์ด้วยกัน พายก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรก็จะต้องได้ มันมีความต้องการของตัวเองแล้วคือไม่ได้สนใจว่าอันเนี้ยฉันชอบเขาจริงๆฉันรักเขาจริงๆไม่ฉันทำแบบเนี้ยเพราะว่าฉันอยากให้เขาทำแบบนั้นให้ฉันมันเป็นความต้องการที่มาก่อนไม่ใช่เป็นความรักที่ไปก่อนใช่เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นนางแบบซุปเปอร์โมเดลของแนวหน้าของไทยซึ่งเราก็ไม่ได้มีแบบเราก็ไม่ได้เป็นคนไก่กามั่นใจในตัวเองอยู่แล้วว่าฉันก็ไม่ได้ใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องอะมันเป็นนางแบบที่แม่เป็นเจ้าของหนังสือแมกกาซีนอะการจะเลือกตัวนี้มาหุ่นต้องได้หน้าต้องดีต้องมีความแซ่บต้องมีความเฟียสอยู่ในตัวแล้วต้องมีความกล้าว่าหญิงอันนี้ถามคนดูดีกว่าว่าคนดูรู้สึกว่าหญิงทำสิ่งนี้ได้ดีไหมแต่ถ้าถามว่าหญิงเป็นคนที่เหมาะสมกับพายมากๆไม่มองเกี่ยวเลย บีบปุ๊บพี่เอกูจะหลุด
พี่หญิงนี่แบบว่าเข้าซีนทีไรนะสามารถแบบว่าทำให้หมิวทำให้ตัวละครเจนหมั่นไส้ได้แบบทุกซีนเลยอะ เรามาเพื่อไฟกันค่ะ ในเรื่องเราไม่มีปองดองกันเลยนะ พายกับเจนเนี่ยมีแต่แบบชนจนแบบคัดปุ๊บพี่หญิงเมื่อกี้มีแบบโกรธมากเลยอะมองมาทางนี้ทำไมเนี่ย ก็ไม่ชอบ อันนี้ไม่ได้หึงนะลิลลี่ห่วงแบบห่วงของอะคนห่วงของ เป็นคนห่วงของมาก ไม่ใช่ตัวละครเจนนะ คาแรคเตอร์ของหมิว ตัวละครของคุณนัชชาค่ะอันนี้ที่ห่วงค่ะทุกคนห่วงของ ห่วงทุกสิ่งที่เป็นของเรา as known as อลิน รับบทโดย Stewart Miss Stewart ค่ะเซฟลีน่าค่ะ ลินล็อกแรกอ่ะเอาดีๆลินแบบไม่ชัดเจนเลยอ่ะ ไม่ชัดเจนแบบไม่เลยอ่ะ เอาตามมา รู้สึกว่าแบบลินแบบไม่ค่อยแคร์ล็อกแรก เอาใหญ่เจน ใครวะ คนนี้พี่ลินแฟนพี่เจน อ้าว แล้วพี่ทีมอ่ะ ไม่รู้ ทีมนะครับทีมคาแรคเตอร์ของทีมเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายอบอุ่นเนาะคือเขาเนี่ยจะเป็นเพื่อนกับเจนเนี่ยตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วก็จะมีความที่ว่าเป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นเป็นกันเองแต่ว่าจะซีเรียสขรึมนิดนึงเขาว่ารักเจนมาตั้งนานแล้วก็เป็นเหมือนรักที่เราแบบพยายามที่จะทำทุกอย่างก็เพื่อให้เขาแบบมีความสุขเขาอยากทำอะไรแล้วก็ช่วยซัพพอร์ตก็คือเป็นเหมือนเพื่อนที่ซัพพอร์ตเขาอยากจะเปิดร้านอาหารใช่ไหมแบบเราก็เป็นหุ้นส่วนช่วยที่จะแบบว่าแบบช่วยให้เขาได้เปิดร้านอาหารของเขาจริงๆเราอยากที่จะแบบสู้เพื่อความรักของเราแต่ว่าวิธีการสู้ของเขามันไม่ใช่การแบบโวยวายการแบบไปทำร้ายไปทำลายอะไรต่างๆแต่ว่าเขาก็อาจจะมีการวางแผนอะไรอย่างนั้นเพื่อที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการ ทีมว่า2 คนไปอยู่ต่างจังหวัดไปก่อนเถอะอยู่ที่นี่ก็อันตรายไปอยู่ที่รีสอร์ทก่อน ทีมก็แอบรักเจนมานาน ไม่ได้แอบหรอกเขาก็บอกตรงๆมาตลอดว่าเขารัก แต่เจนว่าเจนเป็นคนที่มั่นคงกับความรักมากจริงๆเขารักและเขารอเขาทำทุกอย่างเพื่อวันหนึ่งมันจะได้เป็นบรรยากาศที่ใช่รอคนนั้นกลับมาเพราะฉะนั้นว่าทีมปิดประตูแพ้แล้วเลยตั้งแต่ต้นแต่เขาจะทำยังไงเพื่อที่จะเปิดประตูนี้อีกครั้งเขาสู้และเขาแบบสู้แบบไม่ยอมแพ้เลยสักนัดนะว่าทีมเป็นตัวละครที่ตอนอ่านบททุกคนรู้สึกเอาใจช่วยมากทีมงานเอาใจช่วยทีมมากในบทแต่พอมาเล่นพอถึงตอนเล่นแล้วคนดูรู้สึกว่าแบบก็เอาใจช่วยนะแต่แบบจะตื้ออะไรขนาดนี้มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่ทีมมันก็อบอุ่นมากเหลือเกินนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ จริงแบบพี่ไม่ได้เป็นห่วงร้านพี่เป็นห่วงเจน มีคนส่งดอกไม้ทุกเดือนนะ มีคนส่งดอกไม้ทุกวันทุกเดือนเหรอ ทุกเดือน นี่คืออะไรเมื่อยหรืออะไรอวดขิง ก็ไม่ธรรมดา แต่เราก็ไม่สนใจเพราะเราแบบ มีคนที่ชอบอยู่แล้วไงเขาแบบโอ้โหกิ้งเห็นหน้าทุกวันนี่โอ้ย ร่วมงานกับพี่เฟรนก็คือรู้สึกว่าแบบเป็นซีนที่ช็อตฟิลเขาตลอดสมมุติเขาจะพูดอะไรมาเราจะขัดแบบสงสารมาก แต่ว่าทำอะไรไม่ได้อะเจนใจไม่อยู่ตรงนั้นนะเจนใจอยู่ตรงนี้ โอ้ยขอป่ะ เขินนะเฮ้ย อะไร เฮ้ยรองพื้นผิดเบอร์ทำไมวันนี้รองพื้นแดงจังอะ ความสัมพันธ์มันซับซ้อนนะอย่างแกไม่เข้าใจหรอก จบ แย่ นางเอกครับ พระเอกค่ะ ที่รักตัวเล่าดีๆอย่าตลก ชื่อว่าแบมค่ะ รับบทเป็นแบบคนสวยคนน่ารักประจำ ไม่ใช่เอาคาแรคเตอร์จริงก็ใช่ไงไม่นี่คนเขาเห็นอยู่แล้วไง เพราะว่าเธอเป็นคนสวยและน่ารักจริงๆเอาคาแรคเตอร์จริง ๆ ที่เราเล่น เป็นคนเก่ง ฉลาด รอบด้าน จริงๆครับไม่ใช่ อย่าแต่งเรื่องเอาเรื่องจริงทั้งหมดพูดให้เขา ถ้าให้เอาเรื่องจริง เรื่องจริง
เล่นเป็นตัวเอง ก็แค่นั้นแหละโอ้มันจะมา แล้ว ส ขอ ว ง ย แม่เขามีว่า คืออันเนี้ยชื่อพีทนะครับเล่นรับบทเป็นพีท เขามีว่า เขาบีบว่าต้องเป็นคนที่ทำอาหารเก่งเป็นคนที่ ไม่ พูด ไม่ อะไรก็เป็นเชฟ เธอบีบเดียวกับฉัน ไม่ใช่ เธอบีบเดียวกับฉัน เธออย่ามาบลับเขาบีบให้ฉันว่าให้ฉันเป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ข้างๆของแบบพระนางเลยแล้วก็ อ่ะ แบ ฉั บ นเล่นเป็นตัวเองแต่อยู่ข้างๆพระนาง ฉันก็อยู่ข้างๆเธอนั่นแหละ เราสองคนอยู่ข้า เขา ง บ กั อน กว่าให้เล่นเป็นตัวเองค่ะสองคนนี้ ไม่ใช่ เขาอยากได้คาแรคเตอร์ความสวย เขาบอก และ เขา น่ อยากได้ความสนุก โอ๊ย จะพูดเรื่องจริงแล้วไงมันคือความสนุกทำให้เรื่องมีความผ่อนคลายเหมือนเป็นสีสันของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราทำได้ไหมไม่นะเพราะเรา ไม่ค่อยได้ ขายสวยขายอะไร ใช่ เนาะ ก็ขายจริงจังไป ขายแบบเป็น ก็ ฟิล ปล่อยให้สองคนนั้นเขา ขา เล่ ย น เค ตล รื่อก งหน้าครับสู้นะเดี๋ยวใจให้ โอ้ยสองมาตรฐานสุด เล่นไม่ซ้ำจำคนหลายร้อยเทคไม่เหมือนเดิม อยากให้คนดูได้พักบ้าง ได้รู้สึกแบบได้ยิ้มบ้าง กับเรื่องราวที่มันเป็นไปแล้วเขาก็เป็นแบบคู่ที่คอยรับฟังแล้วก็ให้สติเจนในบางครั้งในรูปแบบของเขาอะไรเงี้ยสองคนนี้ก็ก็เชื่อว่าน่าจะพาคนดูไปได้ไกล ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเหมือนกระบอกเสียงเนาะเป็นโทรโขงแล้วกันของเรื่องอะแล้วสุดท้ายแล้วเราก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นห่วงว่าแบบเราจะให้พี่เจนของเราที่เราเคารพรักนี่จะต้องเจอสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ไม่ว่าใครจะแบบมายุ่งกับ หรือมาทำให้รู้สึกชนิดเดียวอะงานเลย จริง พูดเลยบอกเลย เรื่องของเขาคือเรื่องของเรา ใช่ถึง เขา แม้ มี ว่า ความสุขเราก็สุข ถึงแม้ว่าเขาจะแบบ ทุกข์ เราคุยกับเขาแล้วเขาจะแบบยิ้มแห้งๆแต่ว่า แต่มัน เราก็อยากจะคุยอยู่อย่างนั้น อืม ถึงแม้ว่าเขาจะแบบมาทำอะไรคะพี่ลีนสมมติเราก็อยากรู้ต่อแต่เนี่ยถามดีไหมไม่ถามแต่ในใจคืออยากรู้ไหมอยาก ไม่ต้องพูดก็เข้าใจทำเป็นพูดแหมอยากจะพูดเฉยๆว่าเนี่ยอยากจะมีบทพูดไม่ต้องพูดก็ได้คือเขาไม่ทะเลาะอยู่แล้วไง แม่เนี่ยคู่แม่นี่เป็นแบบคู่จิ้นสวได้เลยนะเอาจริงเวลาเล่นไปพวกเราก็แบบเอ๊ะหรือเขาใช่ เพราะเราไม่มีคู่ไหนนอกจากลีน่าหมิวหรือคู่รองคือสองป้านี้นี่เอง อาชีพเนี้ยมันจะยาวนานแค่ไหน ที่สะดุ้งทุกคนเลยนะ ตากล้องเนี่ยฉันต้องเน้นนะ ตายุงานมัน หนูว่ามันเป็นปกติของ society นะหมายถึงว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีครอบครัวเป็นเซฟโซนอะไรเงี้ยซึ่งอย่างตัวอลินก็เป็นตัวอย่างเนาะว่าเหมือนแบบหนูว่าไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาไม่รักแม่หรือว่าไม่รักครอบครัวหรืออะไรนะด้วยความที่เหมือนอลินเขาก็จะตัดสินแบบว่ามีความคิดแบบหนึ่งแม่ก็มีความคิดแบบหนึ่งแม่ก็อาจจะมีความคาดหวังในแบบของแม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอลินไม่สามารถตัดสินใจทุกอย่างตามที่แม่ต้องการได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะต้องมีเซฟโซนในอีกแบบที่รู้สึกว่าคนคนหนึ่งที่จะเข้าใจในตัวตนของอลินแล้วก็การตัดสินใจของอลินจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งก็คือตัวเจนที่แบบเป็นเซฟโซนของอลินมาโดยตลอดตามจริงพี่ไก่เคยเล่นเป็นคุณแม่หนูในแบบละครเรื่องแรกในชีวิตใช่แต่ว่าแบบไม่ค่อยได้เข้าฉากด้วยกันขนาดนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเข้าฉากกับพี่ไก่เยอะแล้วทุกซีนที่เข้ากับพี่ไก่เนี่ยเป็นซีนดราม่าหมดเลยวันไหนที่บอกเจอหน้าพี่ไก่เอาละมาละต้องดราม่าแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ไก่เก่งมากๆค่ะแบบว่าส่งอารมณ์ให้เก่งมากอะไรเงี้ยหลายๆซีนที่ผ่านพ้นไปได้ก็คือแบบว่ามีพี่ไก่ช่วยโฮซีนไว้ไปด้วยกันเหมือนกัน เอ็นเดี๋ยวเอาเขียวหวานให้น้องอ้อมเลยนะลูก ค่ะวางอยู่บนโต๊ะนะ ซีนไหนที่เป็นซีนดราม่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบมีพี่เฟรชอยู่ในซีนด้วยอ่ะมันผ่านไปได้ดีมากๆคือพี่เฟรชส่งอารมณ์โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรอ่ะคือเขาแค่มองตาหมิวคือเขาแค่สัมผัสหมิวแค่แบบสัมผัสอ่ะโหมันรู้สึกมันตายไปเลยทุกคนมันแบบโอ้โหล้นอ่ะอบอุ่นมันความรู้สึกอบอุ่นจริงๆที่หมิวรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เหมือนคุณป้าในชีวิตจริงแบบครอบครัวเราจริงๆที่มากอดเราอะแบบเขาไม่โทรหรือลินไม่รับ ทำไมลินต้องรับด้วยล่ะคะ มันไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วอะ ว่าตัวละครสองตัวเนี้ยแม่คือส่วนสำคัญมากๆในการพุชเรื่องให้มันไปต่อถ้าเรื่องราวของแม่ไม่ได้เข้มข้นขนาดนี้หมายถึงตัวพี่ไก่นะตัวอลินก็อาจจะไม่ได้สาหัสหรือต้องการเซฟโซนมากขนาดนี้ แล้วอ้อมรู้ยังเนี่ยถ้าไปเมาส์ก่อน เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวลินยังไม่ได้บอกน้องอ้อมเลย แล้วบอกไม่ได้นะ ถ้าป้าตุ๊กไม่ได้เลี้ยงลูกมาในมูดโทนนี้เราอาจจะไม่ได้เจนที่แบบอ่อนโยนแล้วก็พร้อมที่จะ
กางมือโอบกอดอลินได้ขนาดนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยสองตัวนี้ไม่ได้มาแค่เพื่อเป็นป้ากับแม่มันมีบางอย่างที่เขาทำแล้วมันทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ยากมากๆซีนนั้นแหละที่เราเจอเสื้อพร้อมข้อความบางอย่าง เพราะว่ามันคือการแบบว่ารู้ความลับครั้งแรกของตัวละครอลินเพราะเราเหมือนแบบต้องไล่เลเวลความรู้สึกอะไรเงี้ยไปจนถึงแบบว่าดราม่าเลยอะไรเงี้ยอันนี้โหซีนนี้ยากมากๆยากจริงๆแล้วจำได้ว่าเล่นได้แค่รอบเดียวซีนนี้พยายามทำการบ้านไม่เยอะเพราะว่าเป็นซีนที่หนูแคสเพราะฉะนั้นการที่หนูแคสซีนนี้มาตั้งแต่แรกมันเหมือนเราเล่นมันซ้ำๆจนเหมือนเรารู้สึกกับประโยคแบบเราแทบจะไม่รู้สึกกับประโยคที่พูดแล้วอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ Amazing ก็คือเล่นเทคแรกกับน้องมันคือแบบเทคที่เรารู้สึกที่สุดเลยก็เลยบอกพี่อูว่าพี่อูเอาเทคนี้เถอะเพราะหนูรู้สึกที่สุดคือเทคนี้ซีนที่ยากที่สุดสำหรับมิวคือฉากที่ถ่ายในริมทานตอนกลางคืนที่สวนพึ่งที่เราต้องแบบจุ่มขาลงไปในริมทานเลยอันนี้ยากจริงสำหรับมิวสำหรับเราโอเคอีซี่แต่สำหรับมิวคือคนละขั้วเลยมิวคือยากจนมิวแบบมิวคือเล่นไม่ได้เลยคือมันแบงค์มันไม่มีความรู้สึกมันแบบโฟกัสมันอยู่ผิดจุดทุกคนอะไรใบไม้หนูไม่ได้ใช้เอาไปละซึ่งการที่เราต้องเอาขาเราอยู่ในริมทานนี่คือริมทานธรรมชาติทุกคนที่มันจะมีพวกใบไม้สัตว์เลื้อยคลานใดๆที่ผ่านขาเราตลอดเวลาแล้วมิวเป็นพวกกลัวขั้นสุดคือร้องไห้เลยต้องร้องไห้ในซีนนะแต่ว่าป่าเราร้องไห้แบบตอนนั้นมันคือร้องไห้แบบไม่เอาแล้วแบบคือแบบกรี๊ดเลยคือมันไม่ไหวจริงๆซึ่งมิวพยายามจะชิฟโฟกัสมาให้อยู่ที่แบบอลินกับเจนแต่มันไม่ไหวจริงๆนั่นคือซีนที่ยากมากเหมือนเราแบบวิ่งขับเคลื่อนด้วยความเร็วพอกินกล้วยนี้ไปไม่สามารถหยุดได้เลยเบรกแตกมันเบรกไม่ได้ไงมันเลยเบรกแตกป่าก็บอกว่าลูกอ้วนบอกโอ๊ยทำไมมันแบบมันมีแก้มแล้วนะแต่ก็ให้มันกินไม่หยุดเลย ก็เหนื่อยก็เห็นว่าแบบหมวยกับฝรั่งก็ทำงานหนักมากเพราะว่าซีรีส์มันมีแต่เขาจริงๆแบบเช้าถึงเย็นทุกฉากก็ต้องมีหมวยกับฝรั่งอยู่ทุกฉากจะได้พักก็คือน้อยมากเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าแบบการที่จะทำให้คนคนหนึ่งมีความสุขได้ในวันที่เหนื่อยมากๆมันก็ต้องกินของอร่อยเนอะก็พยายามหาของอร่อยมาให้เด็กกินแต่เด็กก็บ่นว่าเด็กอ้วนผู้ชายก็คือหาของกินมาให้ลูกสาวกินตลอด What's in my bag What's in my snacks bag อันนี้เป็นหมูหยองค่ะต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยเพราะว่าเคี้ยวไปแล้วมันไม่เหนียวมันต้องเป็นหมูหยองที่แบบมีความกรอบพอดีนี่หอยพี่น่าจะกินครึ่งนึงคนนี้เขาจะชอบแบบว่ามีกระเป๋าปิกนิกเต็มไปด้วยของกินคือวันไหนไม่มีนี่คือไม่ได้นะทุกคนต้องมีกระเป๋านี้ต้องมีแบบว่า it's a must จริงๆแล้วมาละเช้านี้พี่หน้าวันนี้มีอันนี้มาเอามาละพี่หน้าอันนี้พี่หน้านี่ no calorie zero cal ไม่มีอันนี้คือแค่แบบนี่ไม่มีน้ำตาลหรอกพี่หน้าอันนี้ไม่อ้วนพี่หน้าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพวกเรากินอะไรโกแก่กินขนมกล้วยฉาบเฮ้ยอันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ทีมงานรักสุดท้าย My Safe Zone ทุกคนต้องจำได้ถ้าเราพูดถึงกล้วยฉาบกล้วยเบรกแตกพวกเราเริ่มกล้วยเบรกแตกมากค่ะทุกคนตอนที่เราไปถ่ายของสวนพึ่งราชบุรีค่ะกินทุกวันที่ไปถ่ายที่สวนพึ่งทุกวันเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นตื่นมากินแล้วเห็นไม่ได้เห็นทีมงานทุกคนกินแล้วก็เอาละเริ่มสมมติเราเริ่มถ่าย7 โมงเริ่มถ่าย7 โมงก็คือกินตั้งแต่7 โมงครึ่งจริงพุ่มกับค่ะไม่พุ่มกับสั่งห้ามแต่อะไรนั่งกินเราก็เลยไปแย่งก็คือไม่มีใครห้ามใครค่ะกินเยอะมากจริงใช่เพราะเราเป็นคู่รักนักกินอลินเจนกินอาหารคู่รักนักกินเฮ้ยนี่มันเซ็ตของเรานี่ทำไมไม่ขึ้นมาแต่เนี้ยเวลานี้แดดอันนี้ไม่เสิร์ฟขนมก็เสิร์ฟตุ๊กแกไม่รู้ว่าจะเสิร์ฟอะไรก่อนขำแต่ไม่ใช่เราเสิร์ฟตุ๊กแกพวกนางนะ
พวกนางนะเอาตุ๊กแกไปเสิร์ฟคนในกองแซ่บลีน่าเจออูมันเป็นเด็กที่เล่นด้วยกันตั้งแต่เขาเล่นเรื่องแรกก็เจออูวันเนี้ยก็มาเจออูอีกแซฟฟิกเรื่องแรกก็เจออูอีกเนี้ยก็เลยค่อนข้างจะสนิทกันไม่ได้นึกว่าจะแซว เด็กๆไม่ได้แสบขนาดนี้นะคะเราอะความแสบมันมาตามความสนิทอูพอแรกๆก็มีความแบบพี่อูหลังๆก็เริ่มจะตุ๊กแกไม่ล่ะตุ๊กแกไม่ล่ะตั้งแต่อ่านบทแล้วรู้สึกว่าอยากถ่ายซีนที่นี่ที่สุดเลย หมิวว่าซีนสวนพึ่งอะค่อนข้างสนุกหมายถึงว่าในด้านของมันมีครบทุกรสอะค่ะ ช่วงที่อยู่ที่สวนพึ่งอะเป็นช่วงที่อลินอะเริ่มแบบฮะเกิดอะไรขึ้นกับใจเรานะอะไรอย่างเงี้ยจับใจไปโดนจับไม้เฉยเลยแต่ว่า จับใจไปโดนจับไมค์เหรอเฮ้ยเจ๋งอะจับใจไปโดนจับไมค์ นั่นแหละก็เป็นช่วงที่เราแบบว่าหวั่นไหวไงในช่วงตอนนั้นก็เลยจะแบบ ตั้งนาน เวลา ก่อนมาสวนพึ่งแล้ว เวลามองก็เลยจะแบบเหมือนจะมีซีนที่เขาจะจูบไงแบบว่าเจนทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะทำอะไร คิดไป ก็ เอง สิ่งที่ทำอยู่นี่ไงเนี่ยชอบอะซีน เลิ นี้ ฟ น่ารั โค ก ล อะ นหน้าเลิฟโคลนแต่นึกว่าเราจะไปจู่โจม น่ารักอะซีนนั้นชอบมากเลยอะชีวิตนักแสดงเล่นละครมากี่เรื่องก็คือไม่มีเรื่องไหนสู้เรื่องรักสุดท้าย My Safe Zone ได้แล้วค่ะ จริง ทุกน ค่ะ มี 25 คิว มีเลิฟซีนไปแล้ว 25 คิว ซึ่งใน 25 คิวนี้ไม่ได้มี 25 ครั้งนะคะ 25 แบบใน1วันเนี่ย เราสามารถมีเลิฟซีนได้ประมาณแบบ 4-5 อัน ใช่ 4-5 ซีน แต่ว่าไม่ทุกคนอย่าคิดว่าแบบว่าจะเป็นเลิฟซีนเดิมๆหรือแบบไม่นะคะ no ไม่แน่นอน มันหลายมุมหลายมูดอะมันจะมีความแบบอะเลิฟซีนบางอันก็จะเป็นแบบว่าเลิฟซีนซอฟต์ๆกุ๊กกิ๊กเขินๆบางอันก็จะแบบ บางอันก็ บูม boom ร้อนแรงมีไฟออกมา บางอันก็หนาวมาก คือ ในชาวเวอร์ ตอนที่เราไปสวนพึ่งอะ แล้วมันจะมีห้องอันหนึ่งที่วิวอะเป็นพาโนรามาใช่ไหมคะ ที่จะมีฝูงแกะ ไม่ ซึ่ง คือห้องอะเราอะต้องดูแกะ แต่ไม่ อันนี้แกะดูเรา แกะมาดูสองคนเลิฟซีนกัน ใช่ แล้วพี่ทีมงานก็ต้องต้อนแกะให้มาดูเราเลิฟซีนด้วยนะ มีตัวเดียวไม่พอ ต้องเอามาเป็นฝูงตบมา ความเป็นส่วนตัวอยู่ไหน ไม่มี พี่สาวคนสวยปวดหลังเหรอคะ เอาจริงอันนี้กว่าจะทำใจพูดนานมากนะทุกคน เพราะมันเป็นอะไรที่เขินมากแล้วรู้สึกว่าสมาธิหลุดอ่ะ คือหมายว่าคำว่าพี่สาวคนสวยมันเหมือนมันแบบมันตุ้มอ่ะ มันตุ้ม มัน powerful นะ มันอาจจะดูเป็นประโยค simple แต่ว่าคนที่ได้รับแบบว่ามีคนพูดใส่มันก็แบบมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนพูด พี่สาวคนสวยปวดหลังเหรอคะไม่ เราต้องเฮ้ยข้ามได้ปะเดี๋ยวมันช้ำเธอรู้สึกกับมันเหรอหนูยิ้มทุกรอบเลยเนี่ยอะไรวะ อย่าดิอย่าแกล้งกัน พี่สาวคนสวยปวดหลังเหรอคะ นี่ทีมงานแกล้งแล้วแหละตอนเนี้ยทีมงานแกล้งอะพอมองกล้องฮอปเอาจริงๆไอ้พวกอะไรเล็กๆน้อยๆที่คนจะมองข้ามเนี่ย อันนี้คืออันที่เขินมาก ใช่ อะไรที่มันเหมือนมันชัดเจนอ่ะมันก็จะไม่เขินเพราะรู้สึกว่ามันเขินอีกแบบแต่มันจะไม่ได้เขินแบบใช่แต่พอแบบเป็นประโยคอะไรเงี้ยมันจะแบบมันจะจักรจี้หัวใจอะทุกคนมันจะแบบอะไรเงี้ยครับจ้าชอบมากเลยซีนนั้นแบบเป็นซีนที่แบบชอบอะมันแบบไม่เคยชวนไปอาบน้ำแบบอยู่ดีชวนแบบมันดูจู่โจมที่แบบมันดูจู่โจมที่ไม่ปกติมันดูจู่โจมที่ดูละมุนอะชวนไปอาบน้ำแบบกระซิบข้างหูเบาๆอะทุกคนเข้าใจฟีลลิ่งป้าแทนที่เราจะบอกว่าไปอาบน้ำกันนะไม่เราจะแบบจุ๊บหูก่อนแล้วเราก็ค่อยพูดอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบจำได้วันนั้นคือแบบมันเร้าแบบเร้ารองแรงร้อนแรงที่รู้สึกโหมันต้องขึ้นไปอาบน้ำแล้วตอนเนี้ยในบทนะคะทุกคนในบทวันแรกที่ต้องเปลี่ยนจากผู้จัดเป็นผู้กำกับอะถามว่าหนักใจไหมอะไม่ได้หนักใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาการทำงานแบบ
หลายๆปีอูนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ตลอดแล้วก็มีการช่วยในการทำงานพาร์ทนี้อยู่บ้างอะไรเงี้ยคุณพ่อด้วยคุณพ่อเป็นผู้กำกับคุณปู่เป็นผู้กำกับแล้วก็เลยได้นั่งอยู่ตรงเนี้ยมาแทบจะตลอดชีวิตก็พอรู้ว่ามันทำแบบไหนทำยังไงจะปวดปุ๊บแต่ว่าในเมื่อมันมาคันนี้แล้วคิดว่าเขาก็น่าจะโอเคก็ให้รู้สึกว่าอยากให้มันไปต่อกว่าพอได้รับโจทย์ว่าต้องมาทำแซฟฟิกเนี่ยสิทำให้หนักใจในวันแรกนะแต่พอได้กลับไปนั่งอยู่กับเรื่องได้นั่งอ่านเรื่องราวของมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แตกต่างกันเลยอะความรักมันก็คือความรักแล้วไม่ว่ามันจะเกิดกับใครอะสองคนนั้นแค่ต้องประคองความรู้สึกที่ดีนี้ไปด้วยกันจนจบโดยไม่ให้มันเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะความผิดใจกันหรือความไม่พอใจกันหรือการที่ไปพบเจอว่าอุปสรรคสิ่งนี้ทำให้เราเจอว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็คือความรักนั่นแหละเรากำลังเล่าเรื่องราวความรักของคนสองคนที่เราต้องเอาใจช่วยแล้วก็ขอให้เขาผ่านอุปสรรคพวกนี้ไปจนวันสุดท้ายมีคุยกับพี่นะว่าแบบเฮ้ยเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนี้มันก็คงเจออุปสรรคที่เราจะต้องเจออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าขอให้เราแบบคุยกันนะมีอะไรที่พี่ลีน่าอยากจะพูดอะ don't hesitate to talk to me หมายถึงว่าถ้ามีอะไรก็แบบบอกเลยเพราะมิวจะเป็นผู้ฟังที่ดีและอยากรับฟังปัญหาต่างๆคือเราไม่จำเป็นต้องรับแต่สิ่งดีๆตลอดมาเราก็อยากฟังในสิ่งที่มันแบบ realistic ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อให้พวกเราแบบแข็งแรงคือหลังจากวันนั้นที่น้องพูดอะเล่าหมดเลยมีอะไรมิวคือเป็นที่ปรึกษาแต่ก็ดีนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานสบายใจพอแบบถ้าเขาไม่ชอบอะไรอะเขาสามารถบอกเราได้ทันทีโดยที่แบบเขาไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกรธหรือว่ารู้สึกอะไรหรือเปล่าอะถ้าเราเลือกเขาแล้วเราชูสแล้วว่าคนนี้มันก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเขาว่าแบบเขาจะจับมือไปกับเราเขาจะไม่ทิ้งเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวอิโมชันอลนะว่าเขาจะไม่ทิ้งเราแล้วก็จะแบบทำงานกันแบบนี้ถึงแม้หนูว่าในทุกการทำงานในทุกความสัมพันธ์มันมีปัญหาได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่แค่เราเลือกที่จะดีลกับปัญหานั้นด้วยการสื่อสารที่ดีหรือเปล่าอันนี้ก็สำคัญซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบอย่างที่บอกว่าหนูเชื่อมั่นในตัวเขาหนูรู้สึกว่าเขาเข้าใจในตัวหนูแล้วหนูก็เข้าใจในตัวเขาสิ่งหนึ่งที่รู้สึกมิวไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยปกติไหมกับการที่เราเล่น GL ด้วยกันแต่สำหรับมิวรู้สึกว่าแบบมันดีจังเลยอะมันเหมือนเราได้คนพบแบบความรักอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ได้ expect ไว้จริงๆนะถูกปะล่ะกับการที่เราเล่นซีรีส์แสดงซีรีส์อย่างเงี้ยใครจะไปรู้ว่าเราจะแบบรู้สึกและผูกพันหรือว่าแบบมีความรู้สึกเพราะมันเหมือนบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เหมือนเพื่อนสนิทคนอื่นๆในชีวิตหน้าสมมุติหน้ามีเพื่อนสนิทประมาณ7คนอย่างเงี้ยไม่มีใครที่จะเป็นแบบความสัมพันธ์ลีน่ากับมิวได้มันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่เลยมันแบบมันคนละแบบกันเลยอะไรเงี้ยก็อย่างที่ต่อยอดจากที่น้องพูดก็คือมันเป็นความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ที่แบบ it's amazing ในแบบของมันใช่หนูนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเป็นคนอื่นหนูจะเล่นออกมายังไงมิวก็ไม่อยากคิดอะรู้สึกมันไม่อยากให้มีภาพนั้นเราต้องไม่อยู่กับใครสิถ้าไม่มีพี่หน้าก็ไม่ใช่มิวในวันนี้เหมือนกันไม่เป็นไรนะมิวไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้เขายิ่งไหลเลยปุ๊บพอเขาไหลเยอะเข้ามาให้หมวยก่อนนะคำว่ารักสุดท้ายกับ My Safe Zone บางคนอาจจะแยกมันออกจากกันว่ารักสุดท้ายเขาคือใคร My Safe Zone มันคืออะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคำว่ารักสุดท้าย My Safe Zone อะเป็นหนึ่งสิ่งที่มันจะต้องไปด้วยกันนะคนที่เป็นรักสุดท้ายจะต้องเป็นเป็นเซฟโซนที่ดีที่สุดของเราไม่ว่าจะทุกเรื่องเลยนะทั้งความรักทั้งสิ่งที่เจอมาในแต่ละวันทั้งงานทุกอย่างคนที่เป็นเซฟโซนเขาจะคอยโอบอุ้มเราอยู่เสมอกอดและให้กำลังใจเราในวันที่แย่ที่สุดอะซึ่งวันที่แย่ที่สุดมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องความรักมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่เราเจอในแต่ละวันมาเซฟโซนของเราจะทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้เขาคือแค่รู้สึกว่าพอมันมาเหมือนค
คือเราด้วยความที่เรารู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆแล้วก็มาเล่นซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบเราไม่อยากให้การทำงานตรงเนี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ที่เรารู้จักน้องมานานหรือแบบสนิทกันพังอะรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้อะไรมาเป็นอุปสรรคที่มันจะมาทำให้ความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่แล้วมันต้องถูกแบบให้โดนเสียความรู้สึกไปบอกอธิบายไม่ถูกแต่ว่าอยากให้ตรงเนี้ยมันอยู่ไปนานๆไม่ว่าจะทำงานด้วยกันในอนาคตหรือไม่ได้ทำงานด้วยกันในอนาคตก็อยากให้มันแบบยังรักกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอยาก ก็ขอบคุณที่พี่น่าเลือกหมิววันนั้นถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ตัวเองจะแบบอยู่ในสถานะอะไรหรือว่าอยู่ในหรือว่าทำอะไรอยู่ได้สามวันหมิวไม่รู้จริงๆแต่หมิวแค่รู้สึกว่าการที่ได้มาร่วมงานกับพี่น่าได้สอนหมิวหลายๆอย่างมากๆแล้วทำให้เราเจอเรื่องอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดที่เราจะเจอคือมันเหมือนแบบตั้งแต่วันนั้นที่อยู่เลือกเราอะไรเงี้ยมันแบบมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากแบบไม่อยากคิดด้วยซ้ำว่าถ้าไม่ใช่พี่น่าจะเป็นใครคือมันไม่มีความหมายความคิดนั้นเลยอะมันแบบ it has to be you อะไรเงี้ย I feel แบบไม่รู้สึก appreciate มากมิวยังบอกกับที่บ้านคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่อยๆว่าแบบมิวแฮปปี้มากจริงๆมิวรู้สึกว่านี่คือ the best partner ที่จะสามารถหาได้แล้วจริงๆอะแล้วมันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจทุกอย่าง everything was unexpected and everything went well คือโอเคแบบหมิวไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือแบบเราจะรักกันอะเราจะรู้สึกว่ามันต้องจับมือกันแน่นมากๆใช่แต่ยูก็มั่นใจได้ว่าเราจะไม่ไปไหนเหนือปะคือแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าพี่ทีน่าจะต้องเจอเรื่องอะไรยังไงอะยูมั่นใจได้เลยว่าแบบมิวจะอยู่ตรงนี้แล้ว support อยู่จริงๆ and you know that ได้เฝ้าแอบรักแค่นี้ก็ดีแค่ไหนอยากรักและไม่ต้องเจออะไรกันขวางก็กลัวเราจะงัดเจอกับความเสียใจขอแอบรักเรื่อยไปจะได้ไม่เสียเธอก็ฝากรักสุดท้าย My Safe Zone ด้วยนะคะเชื่อว่ารักสุดท้าย My Safe Zone เป็นเรื่องราวของคนสองคนที่กำลังจะตามหาว่าจุดที่มีความสุขของเขาอยู่ตรงไหนเชื่อว่าเรื่องนี้จะส่งความสุขในระหว่างที่ดูเขาสองคนตามหาค้นพบมันแล้วได้ใช้ชีวิตด้วยกันว่ามันจะส่งความสุขให้ใครหลายๆคนที่มีโอกาสได้ดูแล้วก็ฝากเอาใจช่วยหมวยกับฝรั่งในเรื่องนี้ด้วยทั้งในเรื่องแล้วก็ในตัวจริงของเขามันอาจจะเป็นเรื่องแรกของเขาในเซฟฟิกแต่ว่าก็อยากให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยเขาสองคนทั้งในซีรีส์แล้วก็นอกซีรีส์ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เกี่ยวกับแบบว่าความสัมพันธ์แบบว่าแอบรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่น่ารู้สึกว่าในเรื่องนี้มันให้ทุกคนได้ไปสัมผัสหลายๆแง่มุมของความรักอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการโดนหักหลังการถูกคาดหวังหรือว่าการผิดหวังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยน่ารู้สึกว่ามันสามารถเป็นสิ่งที่หลายๆคนพบเจอได้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้มาแบบว่ามาเดินทางไปกับรักสุดท้าย My Safe Zone ไปด้วยกันค่ะเจนก็จะนำความอบอุ่นทุกอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะและอาหารอร่อยๆจากเชฟเจนค่ะใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะก็เพราะว่าเธอคือที่ปลอดภัยใกล้ฉันเธอไม่มีเธอฉันจะอยู่ที่ไหนเธอคือ safe zone ไม่อยากaloneเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเพราะว่าเธอคือที่ห่วงใยใกล้ฉัน location ที่ฉันปักหมุดใจ